เปิดตำนานความรักของจีนระหว่างชายหนุ่มเลี้ยงวัวยากจนที่อยากจะมีภรรยาสักคนหนึ่งจนได้พบกับเทพธิดาสาวสวยและตัดสินใจอยู่กินด้วยกันแต่ทว่าเส้นทางความรักนั้นไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดจนถูกจับแยกกันสุดท้ายทั้งสองจะได้กลับมาพบกันอีกหรือไม่ติดตามได้ในตำนานสาวทอผ้าและหนุ่มเลี้ยงวัวค่ะ ในตำนานหนึ่งของจีนกล่าวว่ากาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งมีชื่อว่าหนิวหลางซึ่งเป็นคนขยันขันแข็งและมีจิตใจที่งดงามหนิวหลางอาศัยอยู่ในชนบทในเมืองหนึ่งของจีนแต่ละวันหนิวหลางจะทำงานหนักในนาเพื่อหาเลี้ยงชีพหนิวหลางมีวัวอยู่ตัวหนึ่งที่เขาเลี้ยงเอาไว้บางทีหนิวหลางก็มักจะนั่งปรับทุกข์กับเจ้าวัวตัวนี้เสมอเลยล่ะค่ะแล้วในวันหนึ่ง หลังจากกลับจากทำนาและกำลังให้เจ้าวัวเล็มหญ้าอยู่นั้นนิ้วหลังผู้ซึ่งคิดน้อยใจในโชคชะตาก็ได้นั่งทอดถอนใจปรับทุกข์โดยการรำพึงรำพันว่าถ้าเขามีภรรยาสักคนไว้เป็นเพื่อนคู่คิดคู่ใจก็คงดีจะได้ไม่ต้องมานั่งเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวอยู่แบบนี้ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าวัวที่กำลังเล็มหญ้าอยู่เกิดพูดออกมาเป็นภาษามนุษย์ว่าท่านอยากจะได้ภรรยามาเป็นคู่ชีวิตจริงๆหรือไม่นิวหลางเห็นวัวพูดได้ก็ตกใจเป็นอย่างมากกล่าวถามออกไปว่านี่เจ้าวัวเจ้าพูดได้ด้วยเหรอเนี่ยเจ้าวัวก็ได้แต่บอกว่าท่านนิวหลางอย่าได้ตกใจไปเลยข้าเห็นใจท่านเลยอยากที่จะช่วยเหลือถ้าท่านอยากจะได้ภรรยาสักคนข้าจะแนะนำวิธีให้นิวหลางได้ฟังดังนั้นก็ยิ่งแปลกใจหนักขึ้นไปอีกจึงถามเจ้าวัวไปว่าเจ้าอยากจะแนะนำอะไรเจ้าวัวจึงบอกว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่7 เดือน 7เทพธิดาจะลงมาเล่นน้ำที่ทะเลสาบขอให้ท่านไปแอบซุ่มดูแล้วหาทางขโมยเสื้อผ้าอาภรณ์ของเทพธิดาสักองค์หนึ่งแล้วรอดูว่าเทพธิดาองค์ไหนหาเสื้อผ้าอาภรณ์ไม่พบองค์นั้นนั่นแหละจะเป็นภรรยาของท่านเมื่อหนิวหลางได้ฟังดังนั้นก็นิ่งคิดอยู่แต่แล้วก็ตัดสินใจพรุ่งนี้จะลองทำตามวิธีของเจ้าวัวดูรุ่งขึ้นนิวหลางไปซุ่มดูอยู่แถวทะเลสาบพบว่ามีเทพธิดากำลังเหาะลงมาจากสวรรค์และถอดเครื่องประดับออกลงไปเล่นน้ำจริงๆตามที่เจ้าวัวบอกในขณะที่เทพธิดากำลังเล่นน้ำอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้นหนิวหลางก็ค่อยๆออกจากที่ซ่อนแล้วย่องไปหยิบเสื้อผ้าและเครื่องประดับมาชุดหนึ่งแอบซ่อนไว้เมื่อเทพธิดาทั้งหลายเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ละองค์ก็ทยอยมาแต่งตัวและเหาะกลับสวรรค์กันไปจนมาถึงเทพธิดาองค์หนึ่งที่เล่นน้ำเสร็จเป็นองค์สุดท้ายมีนามว่าจื่อหนีเทพธิดาจื่อหนีที่เล่นน้ำเสร็จแล้วพยายามมองหาเสื้อผ้าและเครื่องประดับของตนแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบในขณะที่กำลังหาอยู่นั้นนิ้วหลางเห็นดังนั้นจึงออกจากที่ซ่อนและเดินไปดักหน้าเทพธิดาจื่อหนีแล้วถามว่าต้องการเสื้อผ้าและเครื่องประดับคืนใช่หรือไม่ฝ่ายเทพธิดาจื่อหนีได้ฟังก็รู้ว่านิ้วหลางเป็นคนเอาเสื้อผ้าไปจึงกล่าวว่าเสื้อผ้าและเครื่องประดับนั้นเป็นของเราเองหากท่านไม่คืนให้เราคงกลับสวรรค์ไม่ได้แต่หนิวหลางนั้นก็ไม่ยอมคืนและขอข้อแลกเปลี่ยนคือขอให้เทพธิดาจือหนีมาเป็นภรรยาของตนและใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในที่สุดเทพธิดาจือหนีก็ยินยอมตกลงและเดินทางกลับไปบ้านของหนิวหลางด้วยกันค่ะเมื่อได้มาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจือหนีก็ปฏิบัติตนเป็นภรรยาที่ดีของหนิวหลางเมื่อหนิวหลางทำมาหากินโดยการทำนาทำไร่นั้นจือหนีก็ช่วยสามีหารายได้เริ่มด้วยการทอผ้าขายเพราะเมื่อตอนอยู่สวรรค์ก็มีฝีมือในการทอผ้าเป็นอย่างมากผ้าที่จือหนีทอนั้นมีลวดลายที่ละเอียดสีสันก็สวยงามอย่างที่ไม่มีใครทัดเทียมได้จือหนีจึงให้หนิวหลางนำผ้าที่นางทอไปขายในตลาดหลังจากวางขายปรากฏว่าเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าและทำเงินได้ดีมากชาวบ้านและผู้คนต่างก็สนใจซื้อผ้าของจือหนีเป็นอันมากทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวันจนชีวิตความเป็นอยู่ของหนิวหลางและจือหนีดีกว่าเดิมจนทั้งสองเริ่มมีทรัพย์สมบัติในระดับกหบดีได้สร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่ขึ้นรวมถึงเจ้าวัวก็อาศัยอยู่สบายภายในบ้านของหนิวหลางและจือหนีนั่นเองค่ะเวลาผ่านไปครอบครัวก็ยิ่งสมบูรณ์ขึ้นเมื่อจือหนีและหนิวหลางมีบุตรชายหญิงด้วยกัน2 คนทั้ง2 คนทำมาหากินเลี้ยงลูกและใช้ชีวิตสุขสงบอย่างแท้จริงตามที่ครอบครัวหนึ่งจะมีจนวันหนึ่งเจ้าแม่หวังหมู่พระแม่แห่งสวรรค์ได้ร่วงรู้ว่าเทพธิดาจือหนีลงมาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ไม่กลับสู่สวรรค์แถมยังแต่งงานกับมนุษย์ธรรมดาอีกก็ทรงพิโรธจึงเรียกทหารสวรรค์มาสั่งให้พาตัวเทพธิดาจือหนีมาเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้ทหารสวรรค์ก็รับบัญชาเจ้าแม่หวังหมู่ออกลงมายังโลกมนุษย์แล้วปรากฏตัวลงในบ้านของจือหนีเพื่อพาตัวของจือหนีไปตามรับสั่ง
เมื่อจื่อหนีที่อยู่ในบ้านตามปกติหันไปเห็นทหารสวรรค์มาปรากฏตัวก็ตกใจมากและรู้แน่ว่าทางสวรรค์รู้เรื่องแล้วและต้องพานางกลับไปรับโทษอย่างแน่นอนจึงพยายามขอร้องทหารสวรรค์ไม่ให้พาตนเองกลับไปโดยมีเจ้าวัวที่เห็นเหตุการณ์คอยช่วยขัดขวางเพื่อช่วยนายหญิงแต่ก็ไม่เป็นผลสู้ทหารสวรรค์ไม่ได้และในที่สุดจือหนีก็ต้องตามทหารสวรรค์กลับไปเข้าเฝ้าเจ้าแม่หวังหมูจนได้ค่ะฝ่ายนิ้วหลางเมื่อกลับมาไม่เห็นภรรยาก็ร้อนใจตามหาทั่วบ้านเมื่อเจ้าวัวเห็นนิ้วหลางก็รีบบอกเรื่องราวทั้งหมดให้รู้นายหญิงจือหนีถูกทหารสวรรค์มาพากลับไปแล้วนิ้วหลางก็โศกเศร้าเสียใจยิ่งนักกล่าวว่านางถูกพากลับสวรรค์ไปแล้วข้าจะไปพานางกลับมาได้อย่างไรตอนนี้นางอยู่ถึงสวงสวรรค์ชั้นฟ้าคนธรรมดาจะไปถึงได้อย่างไรเจ้าวัวเห็นใจเจ้านายหนุ่มของตนยิ่งนักจึงบอกกับนิ้วหลางว่าท่านจงฆ่าข้าเถิดแล้วถลกหนังของข้าเพราะหนังของข้านั้นมีคุณอำนาจวิเศษถ้าหากท่านเอาหนังของข้าไปคลุมตัวมันอาจจะพาท่านไปหานายหญิงได้ฝ่ายนิ้วหลางได้ฟังก็รีบปฏิเสธกล่าวว่าเจ้าวัวเจ้าอยู่เป็นเพื่อนข้ามาหลายปีตั้งแต่ข้ายากจนบัดนี้จะให้ข้าเจ้าข้าทำไม่ได้หรอกแต่ด้วยน้ำใจเด็ดเดี่ยวที่ตั้งใจจะแทนคุณเจ้านายเพื่อให้นิ้วหลางไม่ต้องลำบากใจที่จะฆ่าตนเองเจ้าวัวจึงตัดสินใจวิ่งสุดกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เสาต้นหนึ่งและเอาหัวพุ่งชนกับเสาต้นนั้นจนตายในที่สุดนิ้วหลางเห็นเจ้าวัวยอมตายเพื่อตนก็ยิ่งร้องไห้เสียใจอย่างหนักและเพื่อไม่ให้ความตั้งใจของเจ้าวัวต้องสูญเปล่าจึงทำตามที่เจ้าวัวสั่งเสียไว้นิ้วหลางตัดสินใจถลกหนังของเจ้าวัวออกมาและนำหนังของเจ้าวัวมาคลุมร่างของตนไว้ทันใดนั้นร่างของนิ้วหลางก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าทันทีและมีลมวูบหนึ่งพาร่างของนิ้วหลางลอยละลิ้วไปตกอยู่ตรงกลางลานของสวรรค์เมื่อนิ้วหลางมองไปรอบๆอย่างงงๆก็เห็นว่าตนเองนั้นตกลงมาคุกเข่าต่อหน้าเจ้าแม่หวังหมู่ที่กำลังตัดสินความผิดของเทพธิดาจือหนีพอดิบพอดีและนิ้วหลางเมื่อได้เห็นจือหนีอยู่ตรงนั้นด้วยก็ดีใจมากที่ได้พบนางอีกครั้งฝ่ายเจ้าแม่หวังหมู่เห็นว่านิ้วหลางตามมาอีกก็ทรงพิโรธหนักมากจึงใช้ปิ่นปักผมวิเศษปาลงไปบนพื้นสวรรค์ทันทีทำให้พื้นสวรรค์มีรอยแยกแตกออกเป็น2 ฝั่งหนึ่งมีจือหนีอีกฝั่งมีนิ้วหลางโดยมีแม่น้ำใหญ่ขวางกั้นทั้ง2 คนจึงทำได้เพียงแค่มองกันอยู่คนละฝั่งเท่านั้นเมื่อมีแม่น้ำมาขวางกั้นทำให้ทั้งจือหนีและนิ้วหลางต่างก็ต้องทำหน้าที่ของตนอย่างไม่มีทางเลือกฝ่ายจือหนีก็ต้องอยู่บนสวรรค์และนั่งทอผ้าต่อไปเรื่อยๆส่วนนิ้วหลางก็ต้องใช้ผ้าคลุมเจ้าวัวพาตนเองกลับลงมายังโลกมนุษย์ไปดูแลลูกทั้ง2 คนที่ยังรออยู่ที่บ้านและหาเลี้ยงชีพเพื่อรอคอยวันที่นิ้วหลางและจือหนีจะได้มีโอกาสมาพบกันใหม่ฝ่ายเง็กเซียนฮองเต้ที่ได้ยินเรื่องราวของทั้งสองก็เห็นใจในความรักของนิ้วหลางและจือหนีเลยไปขอร้องให้เจ้าแม่หวังหมู่ให้จือหนีและนิ้วหลางได้มีโอกาสพบกันแม้เพียงปีละครั้งก็ยังดีฝ่ายเจ้าแม่หวังหมู่จึงยินยอมให้ในทุกวันที่7 เดือน 7ของทุกปีอนุญาตให้จือหนีและนิ้วหลางสามารถเดินทางมาพบกันได้โดยจะมีนกกระเรียนฝูงหนึ่งบินมารวมตัวกันและกลายเป็นสะพานทอดผ่านแม่น้ำเพื่อพาทั้ง2 คนสามารถข้ามจากสวรรค์และโลกมนุษย์มาเจอกันได้ทำให้ทุกปีจือหนีและนิ้วหลางได้พบกันปีละ1 ครั้งค่ะและว่ากันว่าถ้าในวันที่7 เดือน 7มีฝนตกแสดงว่าฝนนั้นอาจจะเป็นน้ำตาของจือหนีและนิ้วหลางค่ะตำนานของสาวทอผ้าและหนุ่มเลี้ยงวัวเป็นที่กล่าวขานอย่างมากของจีนและตำนานนี้ยังมีอิทธิพลในเทศกาลหนึ่งของญี่ปุ่นนั่นก็คือเทศกาลทานาบาตะซึ่งก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสาวทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัวที่จะข้ามทางช้างเผือกมาพบกันทุกปีเช่นเดียวกันนั่นเองในเทศกาลนี้ของชาวญี่ปุ่นจะมีการนำกิ่งไผ่มาไว้ในบ้านตกแต่งอย่างสวยงามและเขียนคำอธิษฐานแขวนไว้เพื่อขอพรเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเทศกาลนี้ของญี่ปุ่นผ่านๆตากันบ้างตามสื่อต่างๆนะคะเป็นยังไงบ้างคะตำนานสาวทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัวหากเพื่อนๆเคยได้ยินตำนานนี้แบบใดกันบ้างลองมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหากชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องเทพกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ